บ้านที่เราอยู่ตอนนี้นะครับเป็นบ้านของโครงการ House 22 สาทรนะฮะซึ่งที่นี่เป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดเล็กๆนะครับที่ตั้งอยู่ในซอยนราธิวาสราชนครินทร์22นะฮะทำเลตรงนี้ก็ถือเป็นทำเลที่ค่อนข้างจะใจกลางเมืองแล้วนะทุกคนและบ้านของที่นี่ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 30-40 ล้านบาทนะครับเงินจำนวน30ล้านเนี่ยเป็นเงินที่ไม่ได้น้อยนะฮะทุกคนหลายคนสามารถซื้อบ้านในฝันได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กำลังมองหาบ้านที่เป็นบ้านในเมืองแล้วก็อยู่ในทำเลแบบนี้อยู่ในโครงการที่เป็นหมู่บ้านปิดแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ของที่จะเกิดขึ้นบ่อยๆสำหรับโครงการนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูที่นี่กันแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมบ้านราคา30ล้านหลังเนี้ยอาจจะไม่ได้แพงอย่างที่ทุกคนคิดจะเป็นยังไงไปชมกันก่อนอื่นนะครับขอพูดเรื่องลักษณะหน้าตาของตัวหมู่บ้านแห่งนี้กันก่อนนะฮะตัวโครงการ House 22 เนี่ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนทั้งโครงการเนี่ยมีเนื้อที่อยู่แค่ประมาณ2ไร่2งาน2ตารางวาเท่านั้นเองนะครับแล้วภายในหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะมีบ้านอยู่ประมาณทั้งหมด24หลังนะครับโซนด้านหน้าที่อยู่ใกล้กับทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านไซส์ใหญ่กว่าจะเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้างประมาณ8เมตรพื้นที่ใช้สอยเนี่ย400ถึง440ตารางเมตรแล้วก็ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินขนาดประมาณสัก30ถึง40ตารางวาราคาของบ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ36ถึง40ล้านนะครับส่วนโซนด้านในนะฮะที่อยู่ถัดเข้าไปจะเป็นบ้านไซส์ที่เล็กกว่านะครับจะเป็นทาวน์โฮมหน้ากว้าง6เมตรพื้นที่ใช้สอยเนี่ย300ถึง350ตารางเมตรตั้งอยู่บนที่ดินที่เล็กลงมาก็คือ22ถึง24ตารางวานะครับส่วนราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ27ถึง30ล้านนะครับพูดถึงหน้าตาของตัวบ้านนะครับบ้านของที่นี่เขาจะทำออกมาเป็นบ้านแบบสไตล์ยุโรปหน่อยตัวบ้านมันจะเป็นตัวบ้านสีขาวแล้วก็ตัดกับลายเส้นจากขอบประตูรั้วหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นสีดำนะครับซึ่งผมว่าโดยรวมเขาทำออกมาได้ลงตัวดีนะเขาจะมีลูกเล่นตรงฟาสาดของเขาเนี่ยที่เขาทำเป็นเสา2ต้นจากชั้น2ขึ้นไปถึงชั้น3แล้วก็ทำหลังคาเป็นหลังคาทรงสูงที่มันมีหน้าต่างด้วยอะไรแบบนี้ซึ่งโดยรวมมันได้ลุคแอนด์ฟีลที่มันออกมาแนวยุโรปดีซึ่งผมว่าคนไทยหลายๆคนก็น่าจะชอบสไตล์แบบนี้นะครับถัดมาจะเป็นส่วนของพื้นที่โซนหน้าบ้านนะครับทุกคนหน้าบ้านเนี่ยแต่ละหลังเขาจะทำเป็นที่จอดรถซึ่งสำหรับบ้านหลังใหญ่หลังนี้จะจอดรถได้3คันแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านโซนหลังเล็กก็จะจอดได้2คันนะครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นดีเทลที่น่าสนใจคือการที่เขาดีไซน์โซนทางเข้าบ้านตรงนี้ให้มันแบบดูพิเศษขึ้นมาหน่อยยกตัวอย่างเช่นนะครับตรงพื้นที่ภายในบ้านเนี่ยเขาจะปูกระเบื้องแต่พื้นที่ถนนนอกบ้านเนี่ยเขาจะทำเป็นคอนกรีตสแตมป์แต่ตัวกระเบื้องที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขามีการไปสั่งกระเบื้องลายพิเศษมาให้มันเป็นลายสี่เหลี่ยมลายตารางเหมือนกันเพื่อให้ลายเนี่ยมันซิงค์ออกไปถึงนอกบ้านด้วยนะครับอย่างที่2คือตู้ไฟคือโครงการนี้เขาทำสายไฟฟ้าลงดินนะครับแต่หน้าบ้านปกติมันจะต้องมีตู้ไฟอันใหญ่ๆใช่ไหมแต่เขาเอาตู้ไฟเนี่ยฝังเข้าไปในตัวเสาแบบนี้แล้วก็ทำดีไซน์ให้มันแบบกลมกลืนคุมโทนไปเหมือนกันทั้งหมู่บ้านทำให้เวลาเราเข้ามาในตัวหมู่บ้านเนี่ยแล้วเราเห็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันจะดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคุมโทนกันไม่มีอะไรโดดเด้งออกมาซึ่งเขาจะไม่ทำทั้งหมดนี้ก็ได้แต่มันใส่ใจรายละเอียดดีนะครับเข้ามาในตัวบ้านนะครับผมอยากจะพาทุกคนมาที่ชั้น2ของตัวบ้านก่อนเพราะว่าชั้นนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญของบ้านหลังนี้เลยนะครับจุดแรกสุดที่จะพามาดูคือห้องรับแขกหรือว่าเป็น living area ที่อยู่ตรงนี้ห้องนี้เขาจะทำเป็นเพดานสูง double volume นะครับซึ่งจะเป็นแบบความสูง2ชั้นแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมีหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างบานกระจกพื้นถึงฝ้าเลยนะฮะใหญ่มากแล้วก็จะได้แสงธรรมชาติเนี่ยปริมาณมากเข้ามาในบ้านเพราะว่าตรงนี้มันจะอยู่ติดกับฝั่งหน้าบ้านนะครับแล้วที่ถัดเข้ามาทางด้านในเนี่ยจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับสามารถใส่ได้ประมาณ6ที่นั่งแล้วก็ด้านในสุดก็จะมีครัวที่วางอยู่ทางด้านนู้นทั้งหมดเนี่ยจะรวมอยู่ในห้องโถงห้องใหญ่ห้องเดียวนะครับเป็นสไตล์ที่แบบเป็น Open Plan ที่เดี๋ยวนี้เขาก็จะฮิตกันนะทุกคนส่วนสไตล์การตกแต่งภายในบ้านหลังนี้เขาจะทำเป็นแนวแบบคลาสสิกคอนเทมพอรารีนะครับซึ่งสังเกตได้จากอะไรดูจากพวกกรอบซุ้มคิ้วบัวอะไรต่างๆงานฝ้างานผนังที่จะมีการตกแต่งแบบนี้นะฮะซึ่งอันเนี้ยเขาจะใช้เน้นโทนสีขาวแต่เราจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นบ้านตัวอย่างเฉยๆแต่เขาทำเพื่อให้มันแบบซิงก์กับหน้าตาภายนอกของตัวตึกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะให้มาเป็นสแตนดาร์ดมาตรฐานของทุกบ้านเลยคือพื้นนะครับพื้นเนี่ยเขาจะให้เป็นพื้นไม้ Engineering Wood หน้าไม้จริงนะครับแล้วทำเป็นสี Dark Oak ปูเป็นลาย Herringbone นะทุกคนเพราะเขาทำแบบนี้มันจะทำให้มันเหมือนกับมีพื้นสีเข้มที่มาตัดกับตัวผนังสีขาวอะไรแบบนี้ที่มันดูแล้วเข้ากับบ้านหลังนี้มากๆ
ส่วนพื้นที่ที่ผมมองว่าอาจจะเป็นข้อจำกัดหน่อยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับคือพื้นที่ส่วนครัวนะฮะครัวเนี่ยเขาจะใส่มามีเคาน์เตอร์ไอแลนด์สำหรับเตรียมอาหารนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีโซนใส่เตาไฟฟ้ามีเตาอบมีโซนล้างจานนะครับแล้วก็มีตู้เก็บของมีตู้เย็นส่วนที่ถัดออกไปทางด้านข้างเนี่ยจะมีห้องอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องกระจกที่สามารถทำเป็นแบบทำอาหารจริงจังได้แล้วก็มีประตูบานเล็กๆสำหรับเปิดเพื่อระบายอากาศได้นะครับโดยรวมเนี่ยสำหรับบ้านไหนที่อาจจะเป็นแบบเรื่องกินเรื่องใหญ่อะผมว่าพื้นที่เท่านี้อาจจะไม่เพียงพอนะครับอาจจะต้องคิดเผื่อไว้ว่าจะขยายพื้นที่ให้มันสามารถเก็บของได้เพิ่มขึ้นรองรับสมาชิกได้เยอะขึ้นแต่สำหรับบางบ้านที่มองว่าฉันไม่ได้ซีเรียสมากไม่ค่อยได้ทำอาหารกินเองนะฮะใช้เตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับต่อมานะฮะทุกคนผมจะขอพากลับลงมาที่ชั้น1ซึ่งชั้น1ของบ้านหลังนี้มันจะค่อนข้างแตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆบ้านหลังอื่นเวลาเราเปิดประตูเข้ามาในบ้านเนี่ยเราจะเจอกับโซฟารับแขกเจอกับห้องนั่งเล่นใช่ไหมแต่ว่าห้องนั่งเล่นกับห้องรับแขกมันไปอยู่ชั้น2หมดแล้วแต่บ้านหลังนี้เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับที่นั่งที่เป็นเหมือนกับโถงต้อนรับเล็กๆอันหนึ่งนะฮะอันเนี้ยเขาเอาไว้สำหรับต้อนรับแขกไม่สนิทคือบางทีเนี่ยเรามีแบบคนมาส่งเอกสารคนมาส่งของหรือบางทีมีแขกที่เราอยากจะพานั่งแป๊บๆเราสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้โดยที่มันจะไม่เป็นการรบกวนคนอื่นๆที่เขาอยู่บนบ้านแล้วเปิดประตูออกไปด้านหลังตรงนี้จะมีห้องเมดด้วยเมดก็สามารถนั่งทำงานกันอยู่ตรงพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับส่วนด้านข้างฝั่งนี้จะมีประตูลับนะฮะที่เปิดออกมาปุ๊บเราจะเข้ามาสู่ห้องอเนกประสงค์ที่อยู่บริเวณชั้น1นะครับห้องตรงนี้มันเป็นห้องแบบ extra room ที่เราจะเอาไปทำอะไรก็ได้มันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเราอย่างบ้านหลังนี้คือเจ้าของบ้านแบบชอบการดื่มนะฮะเขาก็จะมีบาร์เครื่องดื่มไว้ตรงนี้นะฮะเป็นเหมือนกับเป็นลาวน์เล็กๆสำหรับรับแขกที่เป็นแบบแขกพิเศษหรือที่แบบมานั่งกันอยู่ตรงนี้แต่อย่างบ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ยที่เป็นบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นห้องออกกำลังกายมีเครื่องวิ่งนะฮะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายที่แบบติดตั้งเอาไว้ซึ่งอันนี้มันเหมือนกับว่ามันแล้วแต่ว่างานอดิเรกเราคืออะไรเราอยากจะทำอะไรเราสามารถปรับเปลี่ยนห้องนี้ให้มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเจ้าของบ้านได้ระหว่างที่เราเดินขึ้นไปชั้นบนนะฮะผมอยากจะให้ดูตัวพื้นที่บันไดของบ้านหลังนี้กันนิดนึงนะครับบันไดของที่เนี่ยเขาทำเป็นบันไดวนนะฮะเริ่มตั้งแต่ชั้นล่างสุดขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดเลยแล้วก็สิ่งที่เขาทำคือเขาทำการเจาะช่องแสงตรงหลังคานะครับให้มันเป็นหลังคากระจกเพื่อดึงแสงธรรมชาติเนี่ยส่องให้ทั้งบันไดเนี้ยมันสว่างขึ้นซึ่งอันนี้มันเป็นดีไซน์ที่ดีมากเลยสำหรับทาวน์โฮมลักษณะนี้นะฮะทาวน์โฮมเนี่ยข้อจำกัดหลักๆอันดับ1เลยนะคือเรื่องของช่องแสงแต่พอเราทำแบบนี้นอกจากมันจะทำให้ตัวบันไดมันสว่างขึ้นแล้วนะครับมันยังทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันดูสวยงามขึ้นด้วยนะฮะซึ่งอันนี้เป็นดีไซน์ที่ชอบมากนะครับแล้วเมื่อเราเดินขึ้นมาถึงตรงนี้นะฮะเราจะมาพบกับชั้นลอยซึ่งบ้านหลังนี้ชั้นลอยของเขาเนี่ยจะอยู่ระหว่างชั้น2กับชั้น3แล้วก็พื้นที่มันจะแค่ประมาณสักเกือบครึ่งหนึ่งของชั้นปกติโดยปกติชั้นนี้เขาจะทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะเพราะว่าห้องนี้เขามีห้องน้ำในตัวด้วยแต่ว่าในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นห้องสำหรับเอาไว้เลี้ยงเด็กแล้วก็มันจะมีฟีเจอร์อย่างหนึ่งนะฮะที่ด้านข้างตรงนี้มันจะมีหน้าต่างนะครับที่เชื่อมลงไปกับโถงที่อยู่ด้านล่างข้อดีของมันก็คือมันทำให้ห้องนี้เป็นห้องที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ข้างล่างได้มองลงไปเนี่ยเรายังเห็นว่าข้างล่างเขาทำอะไรกันหรือว่าบางทีเรายังสามารถสื่อสารกันได้แบบตะโกนคุยกันในบางจังหวะอะไรแบบนี้ซึ่งนอกจากจะทำเป็นห้องเลี้ยงเด็กได้เนี่ยผมว่าห้องนี้ยังสามารถทำเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุได้ด้วยแล้วก็มันจะทำให้ห้องนี้มันอยู่ใกล้ชิดกับคนอื่นๆในบ้านมากขึ้นขึ้นมาที่ชั้น3นะฮะห้องนอนของบ้านหลังนี้จะตั้งอยู่ที่ชั้น3กับชั้น4เป็นหลักบางคนอาจจะรู้สึกว่าโหทำไมสูงจังเขามีลิฟต์นะฮะลิฟต์ของที่นี่จะเป็นลิฟต์ของยี่ห้อ Schneider นำเข้าจากเยอรมันนะทุกคนชั้น3เนี่ยหลักๆมันจะเป็นห้องนอนเล็ก2ห้องแต่ถึงจะพูดว่าเป็นห้องนอนเล็กแต่มันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะครับพื้นที่ของเขาเนี่ยยังค่อนข้างใหญ่พอสมควรยังให้เจ้าของห้องเนี่ยมี walk-in closet ได้หรือว่ามีพื้นที่ที่เป็นแบบโซนทำงานโซนงานอดิเรกส่วนตัวเนี่ยอยู่ภายในห้องของตัวเองได้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วห้องนอนทั้ง2ห้องเนี่ยก็มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับฟังก์ชันค่อนข้างจะครบทีเดียว
ส่วนห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาจะตั้งอยู่ที่ชั้น4นะครับซึ่งจะกินพื้นที่ของทั้งชั้นนี้เลยนะฮะทุกคนสิ่งที่ Master Bedroom จะได้เพิ่มขึ้นมาจากห้องปกติเนี่ยคือได้พื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถใส่ walk-in closet ที่มันอลังการได้มากขึ้นแล้วก็จะมีห้องน้ำที่มันใหญ่ขึ้นด้วย full function มากขึ้นใส่อ่างอาบน้ำได้นะครับแล้วมีอีกห้องหนึ่งนะฮะที่ผมอยากจะพาขึ้นมาดูมากเลยคือห้องใต้หลังคานะครับชั้นเนี้ยเวลาเราเดินขึ้นมานะฮะเราจะต้องกดลิฟต์ขึ้นมาที่ชั้น4แล้วก็เดินขึ้นบันไดต่อมามันถึงเราจะมาเจอตรงนี้นะครับจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยมันคือดาดฟ้านั่นเองทุกคนแต่เขาทำให้มันมีหลังคามีกำแพงติดแอร์ได้ให้มันสามารถเป็นพื้นที่ที่มันใช้งานเพิ่มเข้ามาได้อีกนิดนึงอ่ะพื้นที่ตรงนี้เราจะทำเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับอย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็น storage สำหรับเก็บของที่มันนานๆใช้ทีแล้วเขาก็ทำให้ดูด้วยว่าเราสามารถต่อระบบท่อน้ำขึ้นมาไว้บนนี้ได้อย่างบ้านตัวอย่างอีกหลังนึงเนี่ยเขาทำตรงนี้เป็น laundry นะครับเป็นพื้นที่สำหรับซักผ้าซักล้างซึ่งจริงๆก็เป็นไอเดียที่ดีนะเพราะปกติอะlaundry มันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับแต่พอเราเอาขึ้นมาไว้จุดที่รับหูรับตาคนหน่อยบ้านของเรามันก็จะดูแบบเรียบร้อยขึ้นสวยงามขึ้นโอเคครับทุกคนสำหรับโครงการ House 22 สาทรแล้วก็พาดูจนจบแล้วนะฮะสำหรับบทสรุปของที่เนี่ยเราคงจะต้องมาคุยกันเรื่องของราคาบ้านของที่นี่ราคาอยู่ที่ประมาณสัก 30-40 ล้านซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านแถวๆนี้ที่นี่ถือว่าไม่ใช่บ้านราคาถูกนะทุกคนถ้าเกิดเราไปเซิร์ช Google นะฮะหรือว่าดูตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราอาจจะเห็นประกาศขายบ้านพร้อมที่ดินในย่านนี้โซนแบบสาทรสาธุประดิษฐ์นราธิวาสถนนจันทร์แถวๆนี้อยู่ที่ประมาณตารางวาละ500,000 ถึง 1 ล้านบาทแต่สำหรับที่เนี่ยราคาต่อตารางวาเขาอยู่ที่1.2 ล้านซึ่งถือว่าแพงนะแต่ว่าสำคัญเลยคือที่เนี่ยมันเป็นบ้านที่สร้างใหม่เป็นของใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จเพราะว่าทำเลแถวๆนี้ที่ดินมันหายากมากการที่จะมีบ้านใหม่มาสร้างขายแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่รอบๆแถวนี้มันกลายเป็นคอนโดมิเนียมไปหมดแล้วเนี่ยที่เนี่ยถือว่าเป็นแรร์ไอเทมพอสมควรแต่ทีนี้สมมุติว่าคุณมีเงิน30 ล้านเนี่ยคุณจะมีออปชันอะไรบ้างถ้าเกิดคุณกำลังหาบ้านอยู่ในวันนี้นะครับสมมุติว่าเราไปซื้อคอนโดคุณอาจจะได้คอนโดทำเลดีเลยแบบสุขุมวิทตอนต้นสาทรอะไรแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องแลกมาคือเราอาจจะได้ห้องที่มันขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับคุณอาจจะได้ห้อง 2 bed หรือเต็มที่ก็3 bed นะครับขนาดประมาณสัก100 กว่าตารางเมตรอะไรแบบนี้แต่สมมุติว่าคุณเอาเงินจำนวนเดียวกันไปซื้อบ้านนะครับอยากได้บ้านเดี่ยวใหญ่ๆหน่อยนะฮะได้บ้านขนาด400-500 ตารางเมตรเลยนะครับได้ฟังก์ชันที่เราต้องการมีเนื้อที่ดินตามที่เราอยากได้แต่คุณอาจจะต้องไปอยู่ทำเลแบบราชพฤกษ์บางนาอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางเข้ามาในเมืองแต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่นี่นะครับคุณจะได้ทาวน์โฮมเป็นทาวน์โฮมไซส์ใหญ่หน่อยหน้ากว้าง6 เมตร 8 เมตรมีพื้นที่ใช้สอยพอประมาณระดับ300เกือบ400 ตารางเมตรนะครับอยู่ในทำเลที่แบบอีกนิดนึงมันก็เกือบจะใจกลางเมืองแล้วอะแต่อาจจะไม่ได้ติดรถไฟฟ้าผมมองว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่บ้านที่หรูที่สุดไม่ใช่บ้านที่ใหญ่ที่สุดหรือบ้านที่ทำเลดีที่สุดนะครับแต่มันถือเป็นแพ็กเกจราคา30 ล้านที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งละกันนะครับแล้วถ้าเกิดทุกคนได้มาเดินดูที่นี่อาจจะคิดเหมือนผมก็ได้ว่ามันเป็นราคา30 ล้านที่อาจจะไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับวันนี้บุมทลิตก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ